โอ้นี่ที่เก็บมาจากใต้โคนทุเรียนนะครับตามกันเอาลูกนี้สวยลูกนี้สวยครับทรงสวยเนี่ยทุเรียนหล่นมาตำกันนะโดนพายุลมลงมาทีเดียวเลยแล้วก็โดนประมาณ5-6 ต้นนะต้นละ2-3 ลูกครับสภาพอากาศน่ากลัวครับลมแรงมาก